เอาละครับเมื่อข่าวก่อนมันไม่มีเสียงพูดครับมันจะไม่มันเท่าไหร่คราวนี้เราเลยเพิ่มอรรถรสเข้าไปโดยมีเสียงพากย์สักเล็กน้อยเรามาเริ่มเลยครับโดนไปสิครับโดนไปสิครับโดนครับโดนอยู่นิ่งครับอยู่นิ่งนะครับโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมันหัวเร้อยครับเนี่ยโดนครับโดนไปเลยครับโดนนี่ครับอืมเอาบินแอนครับบินแอนไม่โดนอีกแล้วครับโคตรเซ็งแม่งแล้วครับโดนไปเลยครับอะไรมันจะง่ายได้ปานนี้วะเนี่ยเอ้าไม่มาวะมันไม่3 ดาวสักทีวะ